สวัสดีค่ะอยู่กับช่องเสียตันดัมซิงค่ะเดี๋ยวอันนี้พามาดูไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวรถติดว้าวอ๋อติดทรายเดินมาไม่ทันเห็นแต่ควันอะเมื่อกี้ควันดำเลยอะดันเลยติดทรายยกน้ำยกน้ำเอาลงดันเอาน้ำลงเดี๋ยวเด้อไปพอยกน้ำยกเลยลอยดิขึ้นให้ได้นะเดี๋ยวเอารถไปเทดินก่อนโอ้ดูอ่ะมาไม่ทันเจอบังรุยดักทางเลยทีนี้ต้องรอรถไถอีกบอลโลกันเลยรถไถกำลังซิ่งมานะ
เขาให้รออะไรเนี่ย